เคยเป็นกันไหมครับกำลังอาบน้ำเพลินๆอ้าวน้ำเริ่มนองขึ้นมาถึงตาตุ่มซะแล้วหรือเวลาล้างจานเนี่ยน้ำก็ไม่ยอมไหลลงสักทีปัญหาท่อตันเนี่ยแหละครับคือเรื่องกวนใจอันดับต้นๆของคนมีบ้านเลยวันนี้เราจะมาว่ากันแบบหมดเปลือกตั้งแต่วิธีแก้ด้วยของใช้ในครัวไปจนถึงเครื่องมือระดับโปรที่ทุกคนสามารถทำตามได้ง่ายๆที่บ้านเลยครับ สำหรับเนื้อหาในครั้งนี้เราจะไล่ดูกันไปทีละสเต็ปเลยนะครับเริ่มจากทำความเข้าใจก่อนว่าอะไรทำให้ท่อตันแล้วค่อยๆไปดูวิธีแก้จากของง่ายๆในครัวขยับไปใช้เครื่องมือในบ้านไปจนถึงไม้ตายอย่างงูเหล็กและสารเคมีแล้วก็ปิดท้ายด้วยวิธีป้องกันไม่ให้ปัญหานี้กลับมากวนใจเราอีกครับก่อนจะไปลงมือแก้ปัญหาเนี่ยเรามาทำความรู้จักศัตรูของเรากันก่อนดีกว่าว่าจริงๆแล้วไอ้ที่มันตันๆกันอยู่เนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ ผมว่ามันเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยนะครับ คือการแก้ท่อตันเนี่ยมันเหมือนการเลือกใช้เครื่องมือให้ถูกกับงาน ถ้าแค่เริ่มระบายช้าลงนิดหน่อยใช้วิธีง่ายๆก็อาจจะเอาอยู่แล้ว แต่ถ้าเจอแบบก้อนไขมันแข็งๆหรือว่าเส้นผมที่มันพันกันเป็นกระจุกแน่นๆอันนี้ก็ต้องใช้เครื่องมือที่มันเฉพาะทางมากขึ้นเพื่อจัดการให้ซิ่งซากไปเลยครับ คือสาเหตุหลักๆของท่อตันเนี่ยมันจะต่างกันไปตามจุดเลยครับอย่างในห้องน้ำตัวการสำคัญเลยก็คือเส้นผมนี่แหละครับกับพวกคราบสบู่ส่วนในครัวแน่นอนว่าเป็นเศษอาหารกับคราบไขมันจากการล้างจานล้วนๆส่วนโถส้วมก็มักจะเจอปัญหาจากสิ่งของที่มันย่อยสลายยากส่วนท่อนอกบ้านอย่างระเบียงหรือดาดฟ้าก็หนีไม่พ้นใบไม้กับฝุ่นผงครับเอาละครับมาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยวิธีที่ง่ายและปลอดภัยที่สุดก่อนเลยครับโดยใช้ของที่เราหาได้ง่ายๆในครัวเนี่ยแหละ เหมาะมากสำหรับอาการตันแบบเบื้องต้น สูตรนี้เป็นอะไรที่คลาสสิกมากๆ แล้วก็ได้ผลดีด้วยนะครับ คือพอเบกกิ้งโซดาเจอกับน้ำส้มสายชูเนี่ย โอ้โห มันจะเกิดฟองฟูขึ้นมาเลย ซึ่งไอ้ฟองนี้แหละครับที่จะเข้าไปช่วยกัดเซาะคราบไขมันสิ่งสกปรกที่เป็นเกาะอยู่ตามผนังท่อ พอเราทิ้งไว้สักพักแล้วราดน้ำร้อนจัดๆตามลงไปอีกที ก็เป็นอันเรียบร้อย ช่วยชะล้างทุกอย่างให้โล่งเลยครับ นอกจากสูตรเมื่อกี้แล้วเนี่ยก็ยังมีวิธีบ้านๆอื่นๆอีกนะครับอย่างการใช้น้ำร้อนอย่างเดียวเลยเนี่ยก็ช่วยละลายไขมันได้ดีระดับหนึ่งเลยหรือจะใช้น้ำยาล้างจานก็ได้ครับซึ่งคุณสมบัติของมันก็คือตัดไขมันอยู่แล้วก็เป็นอีกทางเลือกที่ได้ผลดีสำหรับปัญหาท่อตันที่ยังไม่หนักหนามากนักทีนี้ถ้าวิธีแบบซอฟต์ๆยังเอาไม่อยู่ก็ถึงเวลาต้องออกแรงกันหน่อยแล้วล่ะครับขยับมาใช้เครื่องมือพื้นฐานที่น่าจะมีติดบ้านกันอยู่แล้ว เทคนิคสำคัญของการใช้ที่ปั๊มยางเลยนะครับคือต้องครอบปากท่อให้สนิทที่สุดเพื่อสร้างสุญญากาศแล้วก็ปั๊มขึ้นลงแบบเร็วๆแรงๆเลยครับเพื่อใช้แรงอัดของน้ำนี่แหละดันให้ก้อนที่มันอุดตันอยู่หลุดออกไปสำหรับท่อในห้องน้ำที่มักจะตันเพราะเส้นผมอันนี้มีฮีโร่ใกล้ตัวเลยครับไม้แขวนเสื้อลวดนี่แหละแค่ดัดให้มันเป็นเส้นยาวๆแล้วก็งอปลายทำเป็นตะขอเล็กๆหน่อยนึงค่อยๆแหย่ลงไปเกี่ยวเอาปมเส้นผมออกมาเป็นวิธีที่ง่ายมากแต่ได้ผลดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ใต้อ่างล้างหน้าหรืออ่างล้างจานของเราเนี่ยมันจะมีท่อโค้งๆรูปตัว U อยู่ครับเขาเรียกว่า P-trap ซึ่งไอตัวนี้แหละครับตัวดีเลยเป็นจุดที่เศษขยะคราบไขมันมักจะไปกองรวมกันจนตันวิธีแก้ก็ง่ายมากแค่หาถังมารองน้ำไว้แล้วค่อยๆหมุนเกลียวถอดมันออกมาทำความสะอาดก็สามารถแก้ปัญหาท่อตันได้อย่างตรงจุดเป๊ะๆเลยครับเอาละครับมาถึงไม้ตายสำหรับปัญหาท่อตันที่มันอยู่ลึกหรือฝังแน่นมากๆนั่นก็คืองูเหล็กหรือที่เรียกกันว่าสปริงทะลวงท่อนั่นเองงูเหล็กเนี่ยคือเครื่องมือที่ออกแบบมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยครับตัวสายของมันที่เป็นสปริงโลหะยาวๆจะมีความยืดหยุ่นสูงทำให้สอดเข้าไปลึกๆตามท่อที่คดเคี้ยวได้เพื่อไปทะลวงหรือเกี่ยวเอาสิ่งที่อุดตันอยู่ออกมาโดยตรงซึ่งมันปลอดภัยกว่าการใช้สารเคมีแรงๆที่อาจจะไปกัดกร่อนท่อของเราได้ครับทีนี้ถ้าจะไปซื้อมาใช้เองมีข้อควรพิจารณา3อย่างง่ายๆครับ1คือความยาวต้องเลือกให้หมวกกับระยะท่อที่เราคิดว่ามันน่าจะตัน2คือขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของตัวสปริงต้องพอดีกับท่อของเราและ3คืออุปกรณ์เสริมครับบางรุ่นจะมีหัวเปลี่ยนมาให้ด้วยซึ่งมีประโยชน์มากๆในการจัดการกับสิ่งอุดตันที่มันต่างชนิดกันและที่เจ๋งมากๆเลยก็คือเจ้างูเหล็กเนี่ยมันเปลี่ยนหัวได้ครับเหมือนเป็นอาวุธสารพัดประโยชน์เลยไม่ว่าจะเป็นคราบไขมันเหนียวๆก็ใช้หัวสว่านทะลวงเข้าไปหรือถ้าเป็นเส้นผมเยอะๆก็ใช้หัวหลายแฉกไปเกี่ยวออกมาหรือถ้าเป็นเศษผ้าก็มีหัวคีบสำหรับหนีบโดยเฉพาะทำให้มันใช้งานได้หลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับและนี่คือทางเลือกสุดท้ายจริงๆครับการใช้สารเคมีซึ่งต้องเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยและการใช้งานให้ถูกต้องเป็นพิเศษเลยนะครับ
เรามีตัวเลือกหลักๆ 2 แบบครับ 1 คือโซดาไฟ อันนี้คือพลังทำลายล้างสูงมาก แต่ก็อันตรายมากเช่นกัน กับอีกแบบคือน้ำยาประเภทเอนไซม์ที่จะค่อยๆ ย่อยสลายพวกสิ่งอุดตันอินทรีย์ ซึ่งจะปลอดภัยกว่าเยอะเลย แต่ก็ใช้เวลานานกว่า แล้วก็อาจจะไม่ได้ผลกับก้อนที่มันแข็งมากๆครับ อันนี้ย้ำเลยนะครับ ดอกจันตัวโตๆเลยว่าห้ามเด็ดขาดการเทโซดาไฟแบบเกล็ดลงไปในท่อตรงๆเนี่ยมันอาจจะไปจับตัวเป็นก้อนแข็งในท่อทำให้อาการตันหนักกว่าเดิมหลายเท่าเลยนะครับต้องผสมกับน้ำในภาชนะข้างนอกก่อนเสมอแล้วค่อยเทลงไปคือความเสี่ยงของโซดาไฟมันเยอะมากครับหนึ่งเลยคือมันสร้างความร้อนสูงจัดจนอาจทำให้ท่อ PVC เก่าๆเสียหายได้สองคือมีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรงที่อันตรายต่อผิวหนังของเรามากและ3คือไอระเหยของมันก็เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจด้วยดังนั้นต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันเสมอและด้วยความเสี่ยงทั้งหมดนี้การเลือกใช้วิธีอื่นก่อนจะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่ามากครับทีนี้เรามาเปลี่ยนมุมมองกันบ้างครับเพราะวิธีที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาท่อตันก็คือการป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นตั้งแต่แรกนั่นเองครับพฤติกรรมง่ายๆในชีวิตประจำวันเหล่านี้แหละครับที่สามารถลดโอกาสการเกิดท่อตันในอนาคตได้อย่างมหาศาลเลยการใช้ตะแกรงกรองการเช็ดคราบมันออกจากจานชามก่อนล้างและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการไม่เทน้ำมันที่ใช้แล้วลงท่อโดยตรงแค่นี้ก็สร้างความแตกต่างได้มากจริงๆครับแน่นอนครับว่าบางปัญหามันก็ใหญ่เกินกว่าที่เราจะจัดการเองได้และการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะหยุดแล้วเรียกผู้เชี่ยวชาญมาจัดการก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกันโดยทั่วไปแล้วเนี่ยค่าบริการสำหรับช่างมืออาชีพจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 บาทต่อจุดนะครับซึ่งตัวเลขนี้ก็ช่วยให้เราตัดสินใจได้ว่าสำหรับปัญหาที่มันหนักหนาสาหัสจริงๆการจ่ายเงินเพื่อความปลอดภัยและความแน่นอนอาจจะเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ากว่าการเสี่ยงทำท่อเสียหายด้วยตัวเองนะครับสรุปแล้วนะครับความรู้ทั้งหมดที่เราได้ดูกันมาเนี่ยก็ช่วยให้เรารับมือกับปัญหาท่อตันส่วนใหญ่ได้ด้วยตัวเองแล้วตั้งแต่ระดับเบาๆไปจนถึงระดับกลางๆเลยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องรู้จักประเมินสถานการณ์และขีดจำกัดของตัวเองด้วยสำหรับการอุดตันที่มันรุนแรงมากๆการปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวชาญคือการตัดสินใจที่ฉลาดที่สุดครับ